คุณเคยไหมคะที่ในชีวิตประจำวันอยากจะให้คำแนะนำหรือเตือนคนรอบตัวแต่กลับพบว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สนใจหรือเอาความแนะนำของคุณไปปรับใช้เลยซ้ำร้ายบางทีอาจจะต่อต้านคุณไปด้วยหรือแม้แต่การที่คุณนำเสนอความคิดเห็นหรือไอเดียต่างๆในที่ประชุมแล้วคุณคิดว่าความคิดเนี่ยมันเจ๋งที่สุดเลยสามารถแก้ปัญหาที่องค์กรหรือทีมได้แน่นอน แต่กลับพบว่าไอเดียหรือความคิดของคุณถูกพับเก็บไว้ในตู้หรือบางทีก็ถูกโยนลงถังขยะซะงั้นบางทีอาจจะไม่ใช่ความคิดหรือไอเดียของคุณที่ไม่เข้าท่าแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นที่วิธีการสื่อสารของคุณที่มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดทำให้คู่สนทนาไม่สนใจหรือต่อต้านความคิดนั้นก็ได้วันนี้ Be Yourself Be Better จะขอนำเสนอ7วิธีที่ทำให้ใครๆก็ Say Yes กับคุณซึ่ง7วิธีนี้ได้มาจากหนังสือจุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์จากเดลคาร์เนกีปรมาจารย์เรื่องจิตวิทยาการสื่อสารและผู้เรียบเรียงก็คือหลิวหยงเฉิงถ้าอยากรู้แล้วว่า7วิธีนั้นมีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ คือคุณไม่สามารถเอาชนะใครได้ด้วยการโต้เถียง เพราะเวลาที่คุณเถียงกับใครแล้ว90%คุณไม่ได้อะไรเลย ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ทั้งสองฝ่ายก็จะยืนหยัดอยู่ในจุดยืนของตัวเองมากกว่าเดิม วิธีเดียวที่จะทำให้คุณชนะได้ก็คือหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง เพราะแม้ว่าคุณจะชนะหรือได้ความภาคภูมิใจมา แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกว่าคุณไปทำลายเกียรติของเขาและเขาก็จะโกรธคุณแน่นอนอับราฮัมลินคอล์นเคยแนะนำแม่ทัพของเขาว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่ยิ่งใหญ่คุณต้องเลิกใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆการมีปัญหาหรือการโต้เถียงกับคนอื่นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยและมันทำให้คุณเสียการควบคุมตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณควรรู้จักถ่อมตัวให้กับคนอื่นก่อนหรือตัวเดลคาร์เนกีเองแต่ก่อนก็เป็นคนที่ชอบโต้เถียงจนมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าการโต้เถียงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาตอนนั้นเขาได้รับเชิญไปกับเพื่อนของเขาในงานเลี้ยงดินเนอร์ของคุณสมิธซึ่งเป็นนักบินที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นคุณสมิธได้เล่าเรื่องบางอย่างที่มาจากงานเขียนของเชคสเปียร์แต่เขากลับเข้าใจว่าเรื่องนั้นมาจากคัมภีร์ไบเบิลทำให้ทั้งตัวคุณสมิธและก็เดลคาร์เนกีได้โต้เถียงกันว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เล่านั้นเป็นงานเขียนของเชคสเปียร์ไม่ใช่มาจากคัมภีร์ไบเบิลแต่เขาก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเขาพยายามดึงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ศึกษาและเชี่ยวชาญในงานเขียนของเชคสเปียร์มาช่วยยืนยันอีกแรงเพื่อนของเขาสะกิดเขาแล้วตอบกลับไปว่าใช่ครับเรื่องราวที่เล่ามานี้มาจากคัมภีร์ไบเบิลระหว่างทางกลับบ้านคาร์เนกี้ข้องใจมากจึงถามเพื่อนเขากลับไปว่าทำไมถึงตอบแบบนั้นเพื่อนเขาให้เหตุผลว่าใช่มันเป็นงานของเชคสเปียร์มาจากหนังสือแฮมเล็ตบทที่5แต่เราทั้งคู่เป็นแขกในงานปาร์ตี้ของเขาถ้าจะให้เขายอมรับกับเรื่องที่เข้าใจผิดนี้คุณสมิธจะรู้สึกดีกับพวกเราไหมทำไมคุณไม่รักษาหน้าเขาหน่อยล่ะคุณควรหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหากับใครตรงๆนะแล้วคุณล่ะคะเวลาคุณได้พูดคุยหรือประชุมกับใครคุณเป็นฝ่ายพยายามโต้เถียงเพื่อเอาชนะหรือยืนยันว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกอยู่ข้างเดียวไหมคะถ้าใช่นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอยู่ก็ได้เพราะไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายผิดไม่มีใครอยากถูกหักหน้าเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการโต้เถียงจะเป็นทางเดียวที่ทำให้คุณได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ 2. ให้ความเคารพกับความคิดเห็นของคนอื่นและอย่าต่อว่าพวกเขาว่าคุณนั่นแหละผิดก็คล้ายๆกับข้อแรกว่าไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายผิดและการที่คุณชี้ว่าเขาทำผิดคุณคิดว่าเขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณพูดไหมคะแน่นอนแม้ว่าเขาจะผิดจริงแต่ไม่มีใครยอมรับหรอกเพราะมันทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองของเขาทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองแต่ถ้าคุณลองใช้วิธีนี้ที่ว่าเราลองมาคุยกันหน่อยเพราะคุณมีความคิดเห็นของคุณแต่มันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องก็ได้คุณสามารถบอกให้ฉันแก้ไขได้นะถ้าความคิดของฉันมันผิดการพูดแบบนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า
คุณเปิดกว้างที่จะรับฟังเขา เขาก็จะรับฟังคุณเช่นกัน ถ้าให้คุณเห็นภาพอยากให้คุณลองฟังเคสของคุณฮาร์โมนีที่เป็นเซลล์ขายเครื่องจักรเขาได้ตกลงที่จะส่งมอบเครื่องจักรที่เขาออกแบบให้กับลูกค้าแต่ระหว่างนั้นลูกค้าได้ไปคุยกับเพื่อนๆของเขาเพื่อนของเขาบอกว่าเครื่องจักรแบบนี้สั่งมามีปัญหาแน่นอนทำให้ลูกค้าเริ่มไม่มั่นใจและอยากจะยกเลิกออเดอร์แต่คุณฮาร์โมนีได้บอกกับลูกค้าของเขาไปว่าคุณเป็นคนลงทุนมันจำเป็นที่เครื่องจักรจะต้องออกแบบตามมาตรฐานที่คุณต้องการถ้าเกิดคุณปฏิเสธการออกแบบของผมก็รบกวนเอาแบบใหม่มาให้ผมด้วยส่วนค่าเสียหายในการผลิตแบบเก่าผมจะรับผิดชอบเองแต่ต้องบอกคุณก่อนว่าถ้าทำตามการออกแบบของผมจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบหากเครื่องจักรมีปัญหาแต่ถ้าเกิดทำตามแบบใหม่ของคุณแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาคุณต้องรับผิดชอบจากตัวอย่างจะเห็นว่าคุณฮาร์โมนีไม่พยายามโต้เถียงกับลูกค้าแต่พยายามบอกเหตุผลหรืออธิบายให้ลูกค้าเข้าใจและยังไม่ได้บอกว่าลูกค้าเป็นคนผิดที่สั่งสินค้าแล้วมายกเลิกทีหลังลูกค้าจะต้องรับผิดชอบกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยทำให้ลูกค้ายอมใช้เครื่องจักรที่ออกแบบโดยคุณฮาร์โมนีถ้าคุณยอมรับในความคิดหรือการตัดสินใจของคุณว่ามันไม่ได้ถูกต้องทุกครั้งคุณก็ไม่ต้องทะเลาะกับคนอื่นและทำให้คุณยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้ 3. เมื่อคุณทำผิดคุณต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและแสดงความรับผิดชอบให้เร็วที่สุดเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากเพราะไม่มีใครอยากถูกมองว่าเป็นคนผิดและทุกคนก็มีอีโก้กันทั้งนั้นแต่อยากให้คุณลองนึกภาพตามว่าถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณคนหนึ่งทำงานผิดพลาดแล้วเขายอมรับผิดพร้อมทั้งรีบแก้ไขงานนั้นให้ถูกต้องถ้าให้คุณต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคนนี้คุณยินดีไหมคะแน่นอนว่าคุณน่าจะรู้สึกดีในสิ่งที่เขาทำและคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช้ได้แม้ว่าเพิ่งจะทำงานผิดมาก็ตามแต่ก็รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นขณะที่เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก็ทำงานผิดพลาดเหมือนกันแต่พยายามโยนความผิดให้กับคนอื่นหรือไม่ยอมรับความผิดพลาดหรือแสดงความรับผิดชอบใดๆคุณคิดหรือรู้สึกยังไงกับเพื่อนร่วมงานแบบนี้คะคุณอยากจะให้ความช่วยเหลือกับเขาไหมแล้วว่าทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจดังนั้นเดล คาร์เนกี้จึงบอกว่าคนโง่ๆจะโต้เถียงเพื่อปกป้องตัวเองเมื่อทำผิดคนกล้าหาญจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและจะได้รับการให้อภัย 4. เริ่มต้นด้วยการมีทัศนคติที่เป็นมิตรคุณเคยสังเกตไหมคะว่าถ้าคุณต้องคุยงานกับคนที่คุณไม่ค่อยชอบถ้าคุณไม่ปรับความคิดก่อนที่จะเริ่มคุยงานกันสุดท้ายงานนั้นก็ไม่มีความคืบหน้าไปไหนการเจรจาก็เหมือนอยู่ที่เดิมเพราะไม่มีใครยอมฟังกันทุกคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองดังนั้นอับราฮัม ลินคอล์นจึงบอกว่าน้ำผึ้ง1 หยดสามารถล่อฝูงแมลงวันได้มากกว่าน้ำ1 แกลลอนมันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของคนเราถ้าคุณอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณก็ควรเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาก่อนก็เหมือนการใช้น้ำผึ้งหยดเดียวในการเข้าถึงหัวใจของเขาและคุณก็จะสามารถละลายน้ำแข็งในใจของเขาได้เรื่องนี้สามารถอธิบายให้เห็นภาพจากเรื่องพระอาทิตย์และสายลมพระอาทิตย์และสายลมต่างคิดว่าตัวเองมีพลังมหาศาลแล้วก็อยากทดสอบว่าใครมีพลังมากกว่ากันจึงได้ท้ากันว่าถ้าใครสามารถทำให้ชายแก่ที่ใส่เสื้อโค้ทนั้นถอดเสื้อโค้ทได้ก่อนแสดงว่าคนนั้นมีพลังมากกว่าอีกฝ่ายสายลมก็เริ่มก่อนโดยเป่าลมแรงๆใส่ชายแก่คนนั้นเพื่อหวังว่าเสื้อโค้ทจะปลิวออกแต่ว่ากลับทำให้ชายคนนั้นกระชับเสื้อโค้ทของตัวเองให้แน่นขึ้นสายลมเป่าลมจนเหนื่อยและหยุดเป่าลมไปในที่สุดเมื่อถึงคราวพระอาทิตย์บ้างพระอาทิตย์ก็ออกมายิ้มให้กับชายแก่คนนั้นชายแก่เริ่มรู้สึกร้อนเหงื่อไหลจึงถอดเสื้อโค้ทของเขาออกพระอาทิตย์บอกกับสายลมว่าความอ่อนโยนนั้นมีพลังเหนือความรุนแรงดังนั้นหากคุณต้องพูดคุยกับคนที่ไม่สนิทหรือคนที่ปิดใจกับเราลองใช้ความจริงใจและคำพูดที่เป็นมิตรบางทีอาจจะทำให้ใครคนนั้นยอมรับในตัวคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ
5. เวลาคุยกับใครคุณต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามตอบว่าใช่ตั้งแต่แรกเรียกหลักการนี้ว่าวิธีการถกเถียงแบบโซเคราติสคือการให้เขาตอบว่าใช่ในคำถามที่คุณถามเขาไปจนสุดท้ายเขาก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับคุณโดยไม่รู้ตัววิธีการนี้เป็นทริคที่สำคัญมากแต่หลายคนมักมองข้ามเพราะเมื่อเปิดบทสนทนาทุกคนมักจะแสดงจุดยืนหรือความคิดเห็นของตัวเองและบ่อยครั้งมักจะไม่ตรงกับคู่สนทนาทำไปทำมากลายเป็นทะเลาะกันยกใหญ่ไปก็มีเมื่อคุณเริ่มบทสนทนากับคนอื่นคุณต้องพยายามมองหาจุดร่วมระหว่างคุณกับคู่สนทนาให้เจอเช่นถ้าชอบกินเหมือนกันอาจจะเริ่มที่เรื่องร้านอาหารอร่อยๆที่คุณรู้จักหรือให้เขาแชร์เรื่องร้านอาหารใหม่ๆให้กับคุณบ้างหรือถ้าชอบดูซีรีส์อาจจะถามว่าตอนนี้มีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างและชอบดูแนวไหนการเริ่มจากการหาจุดร่วมระหว่างคุณกับคู่สนทนาจะทำให้บทสนทนาต่อจากนี้มันราบรื่นยิ่งขึ้นจำไว้ว่าถ้าคุณเริ่มอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเขาคุณต้องรีบหาจุดร่วมของทั้งคู่ให้เจอเพื่อให้บทสนทนาของคุณกับเขาราบรื่นและทำให้คุณสามารถโน้มน้าวใจของเขาต่อไปได้เพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขาเช่นกัน 6. ให้คนอื่นได้พูดมากขึ้นข้อนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ่อยแล้วแต่เชื่อไหมคะว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะธรรมชาติของมนุษย์มักจะชอบพูดเรื่องของตัวเองและไม่ค่อยอยากฟังเรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณต้องฟังให้มากกว่าพูดเพราะการฟังจะทำให้คุณได้รู้สิ่งที่อยู่ในใจของอีกฝ่ายรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรการที่คุณเล่นบทพูดอยู่ฝ่ายเดียวคุณจะไม่ได้รับข้อมูลที่สำคัญอะไรเลยที่จะช่วยคุณในการขายโน้มน้าวใจคนอื่นหรือการเจรจาต่อรองดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในการสนทนาก็คือการถามคำถามเพื่อให้อีกฝ่ายบอกสิ่งที่เขาต้องการออกมานอกจากนี้การให้คนอื่นพูดมากขึ้นมันแสดงว่าคุณให้ความสำคัญและใส่ใจกับคู่สนทนาเมื่อคุณให้ความสำคัญและใส่ใจกับอีกฝ่ายแน่นอนว่าเขาก็จะกระทำแบบเดียวกันกับคุณกลับมา 7. ทำให้คนอื่นเชื่อว่ามันเป็นความคิดของเขาโดยธรรมชาติไม่มีใครชอบโดนบังคับหรือถูกสั่งให้ทำอะไรเราทุกคนชอบทำตามใจตัวเองและหวังว่าคนอื่นๆจะถามความคิดเห็นของเราและใส่ใจกับความคิดเห็นรวมทั้งสิ่งที่เราต้องการดังนั้นการพยายามบังคับให้อีกฝ่ายทำในสิ่งที่เราต้องการแม้ว่ามันจะทำให้การแก้ปัญหาหรือสามารถยุติเรื่องราวต่างๆได้อย่างรวดเร็วแต่วิธีนี้ไม่น่าจะยั่งยืนเพราะมันฝืนธรรมชาติของมนุษย์ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขาเลือกมันคือความคิดของเขาไม่ใช่ของคุณจะให้เห็นภาพชัดจากตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะคุณวิลสันมีอาชีพเป็นพนักงานขายในบริษัทออกแบบเสื้อผ้าแห่งหนึ่งเขามีโอกาสได้พบกับดีไซเนอร์ชื่อดังมากมายจากการไปขายแบบของเขาแต่เขาก็ถูกปฏิเสธจากการขายกว่า150 ครั้งจนทำให้เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นและเขาก็ลองใช้วิธีนี้ดูคือทำให้คนอื่นเชื่อว่ามันเป็นความคิดของเขาโดยเขาเอาแบบที่ยังทำไม่เสร็จไปพบกับดีไซเนอร์และบอกให้ดีไซเนอร์ดูแบบของเขาและช่วยแนะนำหน่อยว่ามีอะไรต้องแก้ไขบ้างไหมหลังจากนั้นคุณวิลสันกลับไปหาดีไซเนอร์คนเดิมเขาให้คำแนะนำคุณวิลสันหลายอย่างจนในที่สุดดีไซเนอร์คนนั้นก็เลือกแบบเสื้อของคุณวิลสันการที่ดีไซเนอร์ซื้อแบบของคุณวิลสันเพราะเขารู้สึกว่ามันคือแบบที่เขาชอบเพราะจริงๆแล้วเขาก็คือคนที่ช่วยออกแบบด้วยจากบทเรียนนี้ทำให้คุณวิลสันรู้ว่าการที่เขาถูกปฏิเสธงานมาตลอดก็เพราะว่าเขาเอาแต่ใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลักไม่เคยคิดว่าลูกค้าต้องการอะไรแต่ตอนนี้เขาแค่เปลี่ยนวิธีการคือมาถามความคิดเห็นของลูกค้าและทำตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการทำให้เขาไม่ต้องพยายามขายเพราะลูกค้าก็จะมาซื้อของเขาเองวิธีนี้หลายบริษัทในปัจจุบันก็นำมาปรับใช้อย่างเช่นการประเมินความพึงพอใจพร้อมทั้งให้ลูกค้าติชมการบริการของบริษัทเพื่อไปปรับปรุงการทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ
และถ้าอยากให้ทางช่องนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะก่อนจากกันขอฝากคำคมของเดล คาร์เนกีที่พูดไว้ว่าแสงแดดทำให้คนถอดเสื้อได้เร็วกว่ากระแสลมไมตรีจิตและมิตรภาพก็เปลี่ยนใจผู้คนได้ง่ายกว่าความรุนแรงใดๆทั้งปวงหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better